สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้มาทำเลเซอร์แก้กรนเป็นครั้งที่3แล้วนะคะจากที่ทำมา2ครั้งเนี่ยอาการก็ดีขึ้นเยอะเลยจากที่เมื่อก่อนนี่สามีตั้งแต่เริ่มสะกิดจนกระทุ้งเดี๋ยวนี้เริ่มจะถีบนิดๆ ก็เลยได้มาทำพอได้ทำตอนนี้ก็เขาก็ได้นอนเราก็ได้นอนนะคะแล้วก็พอไปวัดเสียงของระดับการกรนโดยใช้แอปของ iPhone นะคะจากเมื่อก่อนนี้เลข2หลักตอนนี้ก็เหลือเป็นเลขหลักเดียวก็แสดงว่าเสียงกรนนี่น้อยลงเยอะขึ้นนะคะน้อยลงเยอะเลยแล้วก็พอมาวัดกับนาฬิกาที่วัดความว่านอนหลับได้ลึกขึ้นจริงไหมก็จริงๆค่ะเมื่อก่อนนี้ชั่วโมงนิดเดี๋ยวนี้กลายเป็น 2-3 ชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็สดชื่นขึ้นก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นคุณภาพชีวิตของเราก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เริ่มสดใสขึ้นค่ะ